สวัสดีค่ะชมบรรยากาศสดๆนะคะ6 โมง 15 นาทีนะคะวันศุกร์ที่ 20 พฤษภาคม 2559 นะคะลูกค้าตัวจองเริ่มทยอยเข้าแล้วนะคะที่นั่งในร้านยังมีว่างนะคะมีว่างบรรยากาศดีมากค่ะลมเย็นนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการเก้าอี้เสริมเป็นเก้าอี้นอนเตียงผ้าใบก็แจ้งได้นะคะเราก็จะวางให้เสร็จจ้าลูกค้าก็ลอยมานะคะฝนไม่ตกนะคะวันนี้ฝนไม่ตกนะคะใครว่างเรียนเชิญนะคะสวัสดีค่ะ